สมัยมัธยมที่ห้องนอนของลินเจนกับลินกำลังร้อยลูกปัดทำพวงกุญแจให้กันอยู่ลินทำเสร็จก่อนแต่ขอดูของเจนที่ทำออกมาได้เรียบร้อยน่ารักมากพอลินเห็นปุ๊บก็รีบคว้าเอาไปเป็นของตัวเองทันทีและเจนก็ขอดูของลินบ้างเห็นแล้วก็แบบเอ็นดูไม่ไหวเพราะลินร้อยลูกปัดออกมาไม่เป็นระเบียบเลยสักนิดเจนหัวเราะออกมาเบาๆแต่ก็รีบคว้าไว้ก่อนที่ลินจะน้อยใจแล้วก็บอกว่าขอบคุณนะแลกกันแล้วเอาไปใช้ด้วยตัดภาพมาที่ปัจจุบันในรถเจนกำลังนั่งรอลินด้วยความหงุดหงิดที่ลินไปคุยกับเกดนานแล้วได้แต่บ่นกับตัวเองว่าน่าจะบอกว่าห่วงมากจะได้คุยกันเร็วๆเจนตัดสินใจเดินตามลินมาในร้านอาหารลินกำลังเดินออกมาพอดีพร้อมเกดที่เหมือนจะเดินมาส่งบอกให้กลับบ้านดีๆนะเจนมองหน้าเกดนิดนึงแล้วก็จับมือลินจูงเดินออกไปพร้อมกันเกดมองด้วยหางตาแบบเก็บอาการสุดทีมที่แอบดูอยู่ห่างๆก็ฉวยโอกาสเดินเข้าไปตีสนิทกับเกดทันทีด้านนอกร้านอาหารเจนถามความคืบหน้าลินเล่าให้ฟังทุกอย่างแม้แต่เรื่องที่เกดขอกลับมาคบกันอีกครั้งแต่ลินให้ไม่ได้เจนได้ยินแบบนั้นได้แต่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ลินยังเสริมความมั่นใจให้เจนอีกว่าเพราะลินมีเจนเป็นแฟนได้แค่คนเดียวจากนั้นทั้งคู่ก็สบตากันหวานฉ่ำไปเลยคืนนั้นลินแอบเข้ามานอนกอดแม่แต่แม่ยังไม่หลับแม่ลูกก็เลยได้คุยกันปรับความเข้าใจกันมากขึ้นอีกครั้งลินไม่อยากให้แม่ต้องเป็นห่วงเพราะลินจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองจะไม่ทำให้แม่เสียใจลินรักแม่ที่ร้านอาหารของเจนทีมทำเหมือนหวังดีบอกว่าได้ยินเรื่องภัยจากบ้านของเจนแนะนำให้เจนหลบไปพักที่รีสอร์ทต่างจังหวัดสักพักไม่ต้องห่วงทางร้านเดี๋ยวดูแลเองพอมาที่ห้องพักที่รีสอร์ทต่างจังหวัดลินก็ถามเรื่องทีมขึ้นมาทันทีเจนยืนยันด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าไม่ได้รู้สึกอะไรด้วยลินยิ้มเจ้าเล่ห์ดึงเจนเข้ามากอดอย่างรวดเร็วแล้วถามว่าแล้วกอดแบบเนี้ยรู้สึกไหมเจนยิ้มโยยวนตอบกลับไปว่ารู้สึกมองริมฝีปากของลินก่อนจะพูดอีกคำว่ามากแล้วทั้งคู่ก็จูบกันจูงมือกันไปถึงบนเตียงลินยอมรับอีกครั้งว่าลินเป็นของเจนแล้วนะส่วนเจนก็จ้องตาลินยืนยันกลับไปว่าของเจนคนเดียวก่อนที่ทั้งคู่จะมอบบทรักและพร้อมกับรสสัมผัสอันหวานชื่นให้กันลินกับเจนออกมาเดินเล่นในสวนลินยังกังวลเรื่องงานอยู่ไม่อยากให้คนรู้ว่าโดนไล่ออกกลัวจะไม่ได้งานดีๆเจนให้กำลังใจลินว่าโลกไม่ได้มีแต่คนบนโซเชียลความสุขไม่ใช่การวิ่งไล่ตามความสำเร็จลินยังกังวลว่าจะมีความสุขได้ยังไงถ้าชีวิตยังเฟลอยู่แบบนี้เจนก็ยังให้กำลังใจลินต่อว่าไม่ได้เฟลลินมีความสุขกับการถ่ายรูปไม่มีใครห้ามลินไม่ให้มีความสุขได้รอยยิ้มหวานๆและความสดใสของเจนทำให้ลินยิ้มออกมาได้ทั้งใจแล้วเจนก็อ้อนให้ลินถ่ายรูปให้ลินยินดีมากตามถ่ายรูปเจนหลายรูปก่อนที่เจนจะยื่นมือมาให้ลินจับแล้วจูงกันไปถ่ายรูปมุมอื่นๆอีกแต่ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่าทีมกับเกดกำลังแอบดูอยู่ห่างๆตกกลางคืนลินแต่งชุดเดรสเปิดไหล่ไร้ลูกไม้สีขาวนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่บนเตียงเอามือลูบชุดเดรสสีขาวอีกชุดที่วางอยู่ข้างๆด้วยความทนุถนอมก่อนเจนจะเดินออกมาจากห้องน้ำถามเรื่องดินเนอร์คืนนี้ลินก็เอาชุดที่เตรียมไว้มาให้เจนถามว่าเปลี่ยนเลยไหมเดี๋ยวลินเปลี่ยนให้เจนดูใจเต้นแบบไม่ได้ตอบอะไรลินไม่รอคำตอบมือดึงเชือกผูกชุดคลุมอาบน้ำของเจนให้หลุดจากกันเลื่อนชุดคลุมลงให้เผยบ่าที่นุ่มนวลข้างหนึ่งของเจนแล้วเริ่มจากการจูบแผ่วเบาที่ไหล่จากนั้นค่อยๆพรมจูบไล่ระดับความร้อนรุ่มขึ้นไปจนถึงซอกคอที่อ่อนไหวก่อนจะกระซิบข้างหูว่าหรือจะไม่ไปกินข้าวดีเจนไม่ได้ตอบอะไรสบตาเราใช้มือจับแก้มลินให้เข้ามาจูบทั้งสองก็สอดประสานกันอย่างรู้ใจแต่แล้วลินก็เป็นคนดึงสติกลับมาก่อนถ้าไม่หยุดจะไม่ได้ไปกินจริงๆแล้วนะเจนทำปากบุ้ยที่โดนลินขัดอารมณ์แล้วลินก็เริ่มถอดชุดคลุมอาบน้ำของเจนออกจนเจนเปลือยเปล่าทั้งตัวแล้วค่อยๆช่วยใส่ชุดเดรสสีขาวที่เตรียมไว้ให้แฟนสำหรับดินเนอร์มื้อนี้โดยเฉพาะพอรูดซิปหลังให้เสร็จยังขอแถมหอมหัวไหล่เจนอีกหลายครั้งจนเจนจะละลายอยู่แล้วพูดเสียงกระเซาไม่ไปกินข้าวแล้วได้ไหมค่อยๆหันมาจะจูบลินต่อแต่ลินใช้นิ้วห้ามริมฝีปากบางของเจนไว้ก่อนจะไปไกลกว่าที่ตั้งใจตอบกลับไปว่าไม่ได้ลินจับมือของเจนไว้แน่นอย่างอ่อนโยนนำทางไปยังโต๊ะอาหารที่ถูกจัดวางอย่างวิจิตรอยู่กลางสายน้ำใสท่ามกลางหมู่ไม้และแสงเทียนที่ส่องประกายระยิบระยับดินเนอร์มื้อพิเศษนี้เจนถึงกับหยุดหายใจไปชั่วขณะด้วยความตื่นตาตื่นใจกับทัศนียภาพที่ลินสรรสร้างขึ้นลินจับมือเจนให้แน่นขึ้นก่อนจะก้าวลงสู่ลำธารตื้นๆชวนให้รู้สึกเย็นสบายทั้งคู่เดินลุยน้ำใสไหลอ่อนๆบรรยากาศโรแมนติกจนแทบจะหยุดเวลาเมื่อมาถึงโต๊ะลินได้หยิบช่อดอกไม้ช่อหนึ่งยื่นให้เจน
ดวงตาของลินตอนนี้คลอด้วยน้ำตาแห่งความตื้นตันใจพร้อมพูดกับเจนว่าดอกเดซี่เป็นตัวแทนความทรงจำวัยเด็กเป็นตัวแทนความรักที่บริสุทธิ์เหมือนที่เจนมีให้ลินมาตลอดเจนรับช่อดอกไม้มาพร้อมน้ำตาคลอด้วยความซาบซึ้งเป็นความรู้สึกที่ล้นทะลักจนไม่สามารถกลั้นไว้ได้ลินสารภาพกับเจนทั้งน้ำตาทุกครั้งที่มีความรักลึกๆกลัวมากกลัวว่ามันจะจบไม่ดีอีกแต่ครั้งนี้ลินไม่กลัวเลยขอบคุณที่อยู่ข้างลินมาตลอดแล้วก็ขอโทษที่รู้ตัวช้าไปทำให้เจนต้องรอลินตั้งไม่รู้กี่ปีใบหน้าของเจนเต็มไปด้วยคราบน้ำตาแห่งความสุขแล้วลินก็หยิบแหวนที่เตรียมไว้ขึ้นมาทำเอาเจนประหลาดใจทั้งสองสบตากันอย่างรู้ใจเจนถามเพื่อความมั่นใจลินแน่ใจแล้วเหรอลินไม่เคยมั่นใจขนาดนี้มาก่อนเจนทำให้ลินมีความสุขมากเจนทำให้ลินคิดว่าความรักมันไม่ได้น่ากลัวแบบที่คิดก่อนจะขออนุญาตจากเจนว่าเจนอยู่กับลินไปตลอดเลยได้ไหมเจนที่กำลังเคลิบเคลิ้มคำสารภาพรักของลินรีบยกมือข้างซ้ายขึ้นมาทันทีพร้อมตอบว่าได้สิแล้วยืนยันสไตล์เจนไปอีกว่าจะถามอีกกี่ครั้งก็มีแค่คำตอบเดียวทำเอาลินถึงกับอมยิ้มกลั้นขำทั้งน้ำตาแห่งความดีใจแล้วสวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายของเจนที่ถูกเซอร์ไพรส์แบบไม่ทันตั้งตัวทำให้ไม่ได้เตรียมแหวนมาให้ลินรีบดึงดอกเดซี่มา1 ดอกค่อยๆร้อยก้านทีละเล็กทีละน้อยพร้อมกับบอกความในใจของเธอให้ลินได้รับรู้เจนรอเวลานี้มาไม่รู้กี่ปีตั้งแต่เด็กๆเจนอยากเห็นลินยิ้มเจนดีใจที่ได้เจอลินทุกวันจนวันที่ลินมีแฟนน่ะมันเลยทำให้เจนรู้ตัวว่าเจนกำลังแอบรักเพื่อนตัวเองอยู่ลินยิ้มทั้งน้ำตาไหลรินท่วมท้นไปด้วยความสุขที่ได้ยินคำสารภาพรักของเจนอย่างตรงไปตรงมาเจนยังพูดต่อไปอีกว่ารักแบบรักใครไม่ได้อีกแล้วตอนนี้ดอกเดซี่ดอกนั้นที่เจนดึงออกมาจากช่อก็กลายเป็นแหวนเดซี่ไปแล้วเจนชูขึ้นมาต่อหน้าลินพร้อมพูดว่างั้นให้ดอกเดซี่ดอกนี้เป็นตัวแทนความรักของเราเวลาเขาแลกแหวนกันน่ะต้องมีคนละวงไม่ใช่หรอลินมองแล้วก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เจนจับมือลินขึ้นมาก่อนจะส่งสายตาเป็นการขออนุญาตจากลินเพื่อสวมแหวนดอกเดซี่ที่นิ้วนางข้างซ้ายของลินเป็นสัญลักษณ์แทนคำมั่นสัญญาของกันและกันแล้วเจนก็เช็ดน้ำตาที่แก้มของลินเป็นการปลอบใจส่วนลินก็หอมที่หน้าผากของเจนแทนคำขอบคุณลินกับเจนนั่งกุมมือกันหลังมื้ออาหารแสนหวานท่ามกลางสายทานที่ไหลอ่อนๆเจนยอมรับเวลาโดนขอแต่งงานนี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเนอะลินได้ยินเจนพูดแบบนั้นอดขำเอ็นดูเจนไม่ไหวเจนงอแงหาว่าลินยิ้มอะไรลินบอกว่าก็รู้สึกดีแค่หันมาเจอเจนลินก็มีความสุขแล้วเจนตอบกลับด้วยความมั่นคงในความรักเจนก็จะอยู่ตรงนี้เป็นความสุขให้ลินในทุกวันไม่ว่าจะเป็นวันที่ดีที่สุดหรือวันที่แย่ที่สุดเจนก็จะอยู่ตรงเนี้ยไม่ไปไหนแล้วทั้งสองก็ส่งยิ้มหวานให้กันพิงศีรษะกันแหงนหน้ามองดูดาวในค่ำคืนแห่งคำมั่นสัญญาแต่แล้วความวุ่นวายก็มาเกดที่เมามากเข้ามาโวยวายขัดจังหวะลินกับเจนจับมือลินไว้แน่นขณะที่เกดพยายามเดินเข้ามาหาแต่เกิดหกล้มลินเห็นแบบนั้นเลยปล่อยมือเจนโดยที่เจนพยายามจะเอื้อมคว้ามือลินไว้แต่ไม่สำเร็จลินเข้าไปพยุงเกดให้ลุกขึ้นปล่อยเจนให้นั่งอยู่เพียงลำพังกลางสายน้ำระหว่างที่ลินค่อยๆพยุงเกดขึ้นไปบนฝั่งทีมได้เฝ้ามองดูเหตุการณ์อยู่ตลอดเวลาพอมาถึงฝั่งแล้วลินยังพยุงเกดกลับไปที่ห้องพักต่อโดยไม่ได้หันมามองเจนที่ยืนอยู่คนเดียวกลางสายน้ำที่ห้องพักลินพยุงเกดออกจากห้องน้ำเจนยืนพิงผนังมองดูอยู่ห่างๆเมื่อลินเดินไปที่ครัวเกดที่แซงทำเป็นเมาก็แสดงตัวอย่างชัดเจนแบบไม่สนใจว่าเจนจะรู้ว่าเธอแกล้งทำเป็นขาดสติเจนรู้สึกเอื่อมระอากับท่าแท้ของเกดที่ทำลับหลังลินยกน้ำมาให้เกดดื่มเยอะๆจะได้หายเมาพอคืนแก้วเกดรีบจับมือลินไว้พูดจาให้ลินสงสารเจนทนไม่ไหวกับความมารยาของเกดถึงกับหันหลังไปไม่อยากมองลินชักมือกลับต่อว่าถึงสิ่งที่เกดเคยทำไว้กับลินไม่ทันตั้งตัวเกดโผล่เข้าไปจูบลินต่อหน้าต่อตาเจนทำให้เจนกลับหลังหันเดินหนีออกจากห้องไปเลยลินผลักเกดและพยายามตามหาเจนแต่เกดยังคุกเข่ากอดขาของลินไว้พร่ำพูดแต่คำว่าขอโทษเจนออกมาก็เจอทิมเขาอ้างว่าตามเกดมาทำเหมือนเป็นห่วงเจนพยายามชงเรื่องลินกับเกดลินออกมาตามหาเจนเจออยู่กับทิมเขาทำเป็นดีจะปลีกตัวออกมาลินเรียกเขาเอาไว้ก่อนจะจับมือเจนบอกว่าอยากเปิดอีกห้องเพราะเกดเมาหลับที่ห้องของพวกเธอไปแล้วลินกับเจนเลยย้ายไปอยู่อีกห้องเจนอารมณ์เสียกับภาพที่เห็นก่อนหน้าส่วนลินก็มีสีหน้ารู้สึกผิดชัดเจนคืนนั้นที่ห้องพักใหม่บนเตียงนอน
ลินถอนหายใจระหว่างล้มตัวลงนอนลินเข้าไปกอดเจนเหมือนจะง้อแต่เจนพลิกตัวไปอีกข้างไม่อยากมองหน้าลินเพราะกำลังอารมณ์ไม่ดีพยายามข่มตาหลับลินได้แต่มองเจนจากด้านหลังด้วยสายตาที่โหยหาอย่างเงียบๆเช้าวันใหม่เกดตื่นมาด้วยอาการมึนหัวจากการดื่มแอลกอฮอล์อย่างหนักเมื่อคืนเจนปรากฏตัวต่อหน้าอย่างจงใจถามหาความจริงถึงแผนที่เกดตั้งใจมาก่อกวนเธอกับลินเจนยืนยันเสียงหนักแน่นว่าลินเป็นแฟนเจนไม่ใช่แฟนเกดแต่เกดไม่สนใจไม่แยแสกับคำประกาศความเป็นเจ้าของลินของเจนเลยเจนกลับมาที่ห้องพักของเธอกับลินเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วมานั่งบนเตียงเพื่อปลุกลินยังไม่ทันลืมตาแต่อมยิ้มจับมือเจนเข้ามากอดเจนเริ่มหายโกรธก็เลยเข้าไปจูบลินทำให้ลินคว้าเจนเอาไว้แล้วจูบตอบทั้งที่ยังไม่ลืมตาขึ้นมาจุมพิษแสนหวานของเจนก็ปลุกให้ลินตื่นขึ้นมาจากความขี้เศร้าของเช้าวันนี้ได้ในที่สุดปลุกแบบนี้ไม่อยากลุกเลยลินบอกแล้วจูบเจนอีกครั้งเจนเลยถามว่าลินรักเจนไหมลินยิ้มแล้วตอบว่ารักสิเจนยังอยากได้ข้อมูลเพื่อทำให้หายโกรธจากภาพบาดตาที่เห็นเมื่อคืนก็เลยถามเพิ่มว่ารักมากไหมลินจ้องตาเจนตอบกลับจริงจังว่ามากทำเอาเจนยิ้มกว้างได้อีกครั้งแต่ก็มีคำถามอันตรายออกมาเจนถามว่าระหว่างเจนกับเกดรักใครมากกว่ากันทำให้ลินต้องลุกขึ้นมาจากหมอนนั่งกอดเจนจ้องตาตอบแบบจริงจังอีกครั้งว่าก็ต้องเจนสิคำตอบนี้ทำให้เจนสามารถยิ้มหวานให้ลินได้แล้วทั้งสองก็จูบกันอีกครั้งก่อนจะมากกว่าแค่จูบจู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังมาขัดจังหวะลินนึกว่าเป็นอาหารเช้ามาส่งแต่พอเปิดประตูกลับเป็นเกดมาชวนไปกินอาหารเช้าลินทนนิสัยของเกดไม่ไหวแล้วคว้าแขนจูงไปคุยกันที่อื่นเจนที่เพิ่งกำลังอารมณ์ดีมีความสุขกลับมาต้องมาเห็นภาพลินกับเกดจากด้านบนริมหน้าต่างแล้วในเวลาเดียวกันก็มีโทรศัพท์เข้ามาหาเจนลินกลับเข้ามาในห้องพักหาเจนไม่เจอเลยโทรหาถึงได้รู้ว่าเจนกลับบ้านไปแล้วเจนกลับถึงบ้านพร้อมทีมที่มาส่งเขาบอกป้าว่าลินอยู่กับเกดส่วนเจนกลับมาก่อนเพราะตำรวจอยากคุยกับเจนสาเหตุจากคนที่ก่อเหตุปาหินใส่ร้านของเธออ้างว่าเจนเป็นคนจ้างป้าขึ้นมาหาด้วยความเป็นห่วงเรื่องเจนกับลินเจนถอนหายใจระบายกับป้าว่ารู้ว่าลินรักเจนแต่ทำใจไม่ได้ที่เห็นเกดอยู่ใกล้ลินเวลาลินมองเกดเหมือนยังเป็นห่วงกันอยู่ป้าให้เหตุผลว่าพวกเขารู้จักกันมานานแล้วนะเจนเข้าใจว่ารู้จักกันนานจนเกือบจะแต่งงานกันแล้วถ้าเกดไม่มีชู้ซะก่อนคงแต่งงานกันไปแล้วป้าของเจนสงสัยว่าแม่ของลินยังอยากให้เกดกับลินคบกันอยู่หรือเปล่าแม่ของลินบอกว่าแล้วแต่ลูกป้ายังสงสัยอีกคิดว่าแม่ของลินเป็นคนบอกให้เกดตามลินกับเจนไปที่รีสอร์ทแต่แม่ปฏิเสธทำให้ป้ายิ่งงงแม่ของลินก็สงสัยด้วยว่ามีเรื่องอะไรป้าของเจนเลยบอกความจริงว่าลูกของเรารักกันทำให้แม่ถึงกับตกใจกลัวว่าจะมองหน้ากันติดไหมป้ายืนยันว่าไม่มีปัญหาหรอกนะแม่ก็ดีใจที่เพื่อนสนิทของเธอจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆแล้วป้าก็ว่าปัญหาคือต้องให้ลินกับเจนคุยกันให้รู้เรื่องซะก่อนแม่ยิ้มพยักหน้ายอมรับความรักของลูกสาวกับเพื่อนสนิทที่เป็นเหมือนลูกสาวอีกคนของเธอมานานแล้วหลังให้ปากคำกับตำรวจเสร็จทิมพยายามขอคบกับเจนอีกแต่เจนดูเบื่อที่จะตอบอะไรที่บ้านของเจนลินมานั่งรอสักพักแล้วเมื่อเจนกลับมาลินก็เรียกชื่อเจนจับมือเจนแล้วถามว่าไม่สบายใจเรื่องเกดใช่ไหมคราวนี้เจนเป็นฝ่ายผลักมือลินออกแล้วตอบว่าใช่พอลินถามหาสาเหตุที่เจนกลับมาก่อนเพราะอะไรเจนก็เล่าทั้งหมดให้ฟังแบบอารมณ์ไม่ดีเอาซะเลยก่อนจะเดินหนีไม่อยากมองหน้าลินแต่ลินยังเดินตามถามว่าทำไมไม่เรียกกลับมาด้วยกันเจนว่าเห็นคุยกับเกดเลยไม่อยากรบกวนและพยายามจะเดินหนีอีกแต่ลินไม่ยอมขยับก้าวมาขวางเอาไว้อธิบายเรื่องเกดเจนตอบกลับแบบไร้อารมณ์ว่าเข้าใจพร้อมเดินหนีอีกครั้งลินจับมือเจนเอาไว้บอกเจนว่าเจนไม่ได้เข้าใจแต่เจนโกรธลินแล้วในที่สุดเจนก็ตอบกลับด้วยเสียงที่แตกพร่าพยายามกลั้นน้ำตาไว้สุดกำลังยอมรับว่าโกรธที่ลินใส่ใจเกดจนลืมเจนแต่เจนก็มีสิทธิ์จะโกรธไม่ใช่หรอลินมองสบตาเจนสายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดลินยอมรับแต่ลินก็มีสิทธิ์อธิบายไม่ใช่หรอเจนแล้วเล่าให้เจนฟังทั้งหมดเรื่องที่ไปคุยกับเกดแบบตัดขาดกันเด็ดขาดตอนนี้ใบหน้าของเจนเต็มไปด้วยคราบน้ำตาลินเลยหยอดคำหวานใส่เจนว่าลินบอกแล้วไงเจนว่าลินมีคนจองแล้วลินจะรักคนอื่นไม่ได้แล้วทำให้เจนยอมจับมือของลินข้างที่สวมแหวนดอกเดซี่
ที่เจนเป็นคนสวมให้เองกับมือพร้อมคำสัญญาที่ให้ไว้ต่อกันแล้วทั้งสองก็จูบคืนดีกันคืนนั้นก็ได้กลับมานอนร่วมเตียงกันอีกครั้งเช้าวันต่อมาลินตื่นขึ้นมาก่อนค่อยๆดึงแขนที่ให้เจนหนุนนอนออกมาช้าๆแล้วก็มีเสียงข้อความจากโทรศัพท์ของลินดังขึ้นเมื่อลินเปิดอ่านดูมีเรื่องให้ต้องคิดอีกแล้วลินหันไปมองเจนที่ยังหลับอยู่ก่อนจะหันมามองข้อความบนโทรศัพท์มือถืออีกครั้งต้องบอกว่ารักสุดท้าย My Safe Zone EP 7เนี่ยมันเป็นเหมือนการก้าวข้ามของลินและการสิ้นสุดการรอคอยของเจนมันชัดเจนมากว่าลินเลือกเจนแล้ว 100% ทั้งการขอแต่งงานทั้งการยืนยันความรู้สึกและการกลับมาคืนดีกันแต่ทุกคนก็เห็นใช่ไหมว่าอุปสรรคภายนอกมันยังไม่หมดไปเกดก็ยังตามตอแยไม่หยุดส่วนทิมก็ทำตัวเหมือนหวังดีแต่จริงๆแล้วมีแผนซ่อนอยู่ตลอดเวลาแถมยังมีปมเรื่องคดีปาหินที่เริ่มพุ่งเป้ามาที่เจนอีกถึงเวลาที่เราจะมานั่งคุยกันแบบลึกๆแกะทุกความรู้สึกเจาะทุกฉากและวิเคราะห์ปมตัวละครกันแบบละเอียดในช่วง Deep Talk ยูริวิเคราะห์ซีนรักและปมตัวละครของรักสุดท้าย My Safe Zone EP 7 กันแล้ว EP นี้มีอะไรให้เราวิเคราะห์บ้างตอนนี้เราไปเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าการก้าวข้ามของลินและความหมายของเซฟโซนที่แท้จริงตลอดทั้งซีรีส์ลินเป็นตัวละครที่เหมือนถูกแช่แข็งทางอารมณ์เอาไว้ลินคือคนที่เฟลกับความรักครั้งเก่าอย่างหนักเพราะความผิดหวังจากอดีตที่มันเจ็บปวดมากจนทำให้เธอสร้างกำแพงหนาเตอะขึ้นมาปิดกั้นตัวเองป้องกันตัวเองจากความรักครั้งใหม่ซึ่งมันคือการกลัวความสุขที่จะต้องจบลงแต่ใน EP 7 นี้เราได้เห็นการก้าวข้ามครั้งใหญ่ที่สุดของลินแล้วนะการสารภาพรักและการขอแต่งงานกลางลำธารไม่ใช่แค่การประกาศว่ารักแต่เป็นการประกาศว่าลินเลือกที่จะเสี่ยงอีกครั้งเจนได้กลายมาเป็นความมั่นคงเดียวที่ลินต้องการในชีวิตแล้วลินยอมละทิ้งความกลัวทั้งหมดเพื่อโอบรับความสุขที่เจนเสนอให้เจนคือ My Safe Zone ที่แท้จริงไม่ใช่แค่คำพูดแต่มันถูกพิสูจน์ด้วยการให้แหวนและคำมั่นสัญญานี่แหละคือแก่นของเรื่องทั้งหมดเลยการที่ลินเลือกเจนให้เป็นคนสุดท้ายมันคือการกำหนดความหมายใหม่แก่คำว่าเซฟโซนของเธอเองเซฟโซนของลินไม่ใช่พื้นที่ที่ไร้ความรักแบบที่เธอเคยคิดไว้แต่มันคือพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความรักที่มั่นคงและบริสุทธิ์ซึ่งเจนได้พิสูจน์ให้เห็นมาตลอดหลายปีไม่ว่าลินจะดีหรือร้ายเจนก็อยู่ตรงนั้นไม่หนีไปไหนทำให้ลินกล้าที่จะเชื่อว่าความสุขนี้จะไม่ทอดทิ้งเธอไปอีกแต่ถึงแม้จะก้าวข้ามมาแล้วสิ่งที่ยังคงท้าทายลินอยู่ก็คือความผูกพันกับอดีตลินยังไม่สามารถตัดอดีตได้ขาด 100% เราเห็นชัดเจนเลยในฉากที่เกดล้มลินตัดสินใจปล่อยมือเจนเพื่อไปพยุงเกดทันทีอันนี้มันไม่ใช่ความรักโรแมนติกนะแต่เป็นสัญชาตญาณของการรับผิดชอบต่อคนคุ้นเคยที่เคยมีความผูกพันกันมานานการกระทำนี้มันสะท้อนว่าจิตใต้สำนึกของลินยังคงมีความรู้สึกผิดหรือความรับผิดชอบต่ออดีตที่เกดเคยสร้างไว้โดยที่ทำให้ลืมคิดถึงความรู้สึกของเจนซึ่งจุดนี้เองที่กลายเป็นบาดแผลลึกให้กับเจนการที่ลินต้องมาเคลียร์กับเจนตอนท้าย EP มันคือการที่ลินต้องกลับมาจัดลำดับความสำคัญในใจตัวเองอีกครั้งและลินก็เลือกเจนอย่างเด็ดขาดด้วยคำพูดว่าลินมีคนจองแล้วลินจะรักคนอื่นไม่ได้แล้วนี่คือการย้ำว่าถึงแม้จะมีเรื่องวุ่นวายมากมายแค่ไหนแต่เซฟโซนของลินมีเพียงเจนคนเดียวและลินจะไม่มีวันสูญเสียความสุขที่แท้จริงนี้ไปอีกดังนั้น EP 7 คือบทพิสูจน์ที่ว่าลินพร้อมแล้วที่จะรักและเปิดเผยความรักต่อโลกใบนี้แต่เธอยังต้องเผชิญหน้ากับเศษซากของอดีตที่ยังตามมาหลอกหลอนอยู่ซึ่งปมนี้แหละที่จะส่งผลต่อ EP 8 หรือ EP สุดท้ายปมของตัวร้ายที่ซ่อนอยู่และข้อความปริศนานอกจากเรื่องรักๆใคร่ๆแล้วเราต้องไม่มองข้ามปมตัวร้ายอย่างเกดกับทิมเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวประกอบที่มาขัดขวางความรักเฉยๆแล้วแต่พวกเขากำลังจงใจวางแผนทำลายความสัมพันธ์ของลินกับเจนอย่างเป็นระบบเลยแหละเริ่มที่เกดก่อนเลยนะเกดไม่ใช่มือที่3ที่แค่หวงแฟนเก่าแต่เธอมีเจตนาชัดเจนที่จะทำลายความสัมพันธ์ของลินกับเจนอย่างตั้งใจจากการแสดงออกที่แสร้งทำเป็นเมาแล้วโผล่เข้าจูบลินต่อหน้าเจนคือการแสดงความร้ายกาจออกมาแบบไม่แคร์แล้วมันชัดเจนมากว่าเธอไม่ได้แค่ต้องการลินกลับมาแต่เธอต้องการทำลายความรู้สึกของเจนให้เจ็บปวดที่สุด
เธอรู้ว่าอะไรคือจุดอ่อนของเจนซึ่งก็คือความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์กับลินการจูบครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การเรียกร้องความสนใจจากลินแต่เป็นการประกาศสงครามกับเจนอย่างเปิดเผยและทำให้บาดแผลที่เจนมีอยู่มันลึกขึ้นไปอีกส่วนตัวละครที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือทิมตัวละครที่ซับซ้อนกว่าเขาดูเหมือนหวังดีมาตลอดแต่ทุกการกระทำของเขามันเต็มไปด้วยเล่ห์ในนะการแนะนำให้เจนไปพักผ่อนที่รีสอร์ทแต่แอบส่งเกตมาสร้างปัญหาการเข้ามาหาเจนทันทีที่เจนเดินออกจากห้องหลังเห็นเกตจูบลินการชงเรื่องเกตให้เจนได้ยินหรือการที่เขาไปบอกป้าเจนเรื่องคดีปาหินคือการจงใจสร้างความร้าวฉานให้ความสัมพันธ์นี้คือทุกอย่างมันจัดฉากเข้าจังหวะเป๊ะทิมไม่ได้แค่ต้องการเจนกลับมาคบเฉยๆแต่ดูเหมือนเขาจะมีความแค้นหรือเป้าหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการทำลายความสัมพันธ์ของลินกับเจนซึ่งปมนี้แหละที่ดูเหมือนจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องคดีปาหินที่เริ่มพุ่งเป้ามาที่เจนด้วยนะเขาคือตัวจุดไฟของดราม่าอย่างแท้จริงและมาถึงระเบิดลูกสุดท้ายของ EP 7 ก็คือข้อความปริศนาในมือถือลินตอนเช้าคือเราเพิ่งจะคืนดีกันสัญญากันไปหยกๆแต่ข้อความนี้มันทำให้ลินต้องหันกลับไปมองเจนที่หลับอยู่ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวลไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามข้อความนี้มันคือตัวเร่งที่จะนำพาไปสู่จุดจบของทุกปมใน EP สุดท้ายแล้วและการที่ลินตัดสินใจไม่ปลุกเจนแต่แอบอ่านข้อความนี้คนเดียวมันแสดงให้เห็นว่าลินอาจจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาครั้งใหญ่เพียงลำพังอีกครั้งหรือไม่ซึ่งนี่แหละคือความเสี่ยงที่สุดในความสัมพันธ์ของพวกเธอทั้งสองคนเลย EP 7 เป็นการยืนยันความรักที่มั่นคงแล้วแต่ก็ทิ้งบอมลูกใหญ่ไว้รอระเบิดใน EP 8 ซึ่งเป็น EP สุดท้ายให้คนดูได้ลุ้นกันซีนรักที่เยียวยาแต่ยังทิ้งร่องรอยบาดแผลฉากนี้มันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อนมากๆเลยแหละคือมันมีทั้งการเยียวยาและการสร้างบาดแผลใหม่ไปพร้อมๆกันเราต้องมองว่าเจนเนี่ยเป็นคนที่รอคอยความรักที่ชัดเจนจากลินมานานมากๆซีนรักตั้งแต่อยู่บนเตียงไปจนถึงฉากขอแต่งงานกลางลำธารมันคือการยืนยันว่าสิ่งที่เจนเฝ้ารอมาหลายปีมันไม่ใช่ความฝันแล้วความรักที่บริสุทธิ์ของเจนกำลังได้รับการตอบแทนอย่างสมบูรณ์ซีนเหล่านี้จึงเป็นเหมือนการเยียวยาจิตใจของเจนที่เคยต้องแอบรักเพื่อนตัวเองมาโดยตลอดทำให้เจนได้สัมผัสถึงความสุขที่เต็มเปี่ยมเสียทีแต่ในความหวานนั้นมันก็ยังทิ้งร่องรอยบาดแผลไว้เบาๆลองสังเกตคำถามของเจนที่ถามลินว่ารักเจนไหมรักมากไหมไม่ใช่แค่คำถามเอาแต่ใจแต่คือว่าถึงแม้จะกำลังมีความสุขสุดๆแต่เจนก็ยังต้องการคำยืนยันซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นการทวงคืนความมั่นใจและสะท้อนว่าลึกๆแล้วเจนยังไม่มั่นใจในความรักของลิน 100% เพราะการมีอยู่ของเกดมันคอยสั่นคลอนความรู้สึกของเธออยู่ตลอดเวลาซีนรักนี้จากคำถามของเจนที่ถามลินว่ารักเจนไหมรักมากไหมจึงเป็นเหมือนการเยียวยาความรู้สึกที่เจ็บปวดจากการแอบรักเพื่อนมานานปีและรอยบาดแผลที่แท้จริงมันก็ถูกตอกย้ำด้วยฉากที่เกดเข้ามาก่อกวนการที่ลินปล่อยมือเจนแล้วรีบไปพยุงเกดทันทีมันทำให้เจนรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นที่หนึ่งสำหรับลินเสมอไปภาพที่เจนถูกทิ้งให้ยืนอยู่คนเดียวกลางสายน้ำคือภาพที่สะเทือนใจคนดูมากๆและมันก็เป็นภาพสะท้อนว่าความผูกพันของลินกับอดีตมันยังทรงอิทธิพลมากพอที่จะทำให้ลินลืมเจนไปชั่วขณะได้ซีนที่พีคที่สุดก็คือตอนที่เจนกลับมาแล้วระบายความโกรธออกมาเป็นน้ำตาเลยนะการที่เจนบอกว่าโกรธที่ลินใส่ใจเกดจนลืมเจนมันไม่ใช่แค่ความหึงหวงธรรมดาแต่มันคือการระเบิดอารมณ์ที่สะสมมาทั้งหมดมันคือความเจ็บปวดที่ถูกเมินเฉยในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของความสัมพันธ์เจนมีสิทธิ์ที่จะโกรธซึ่งถึงแม้สุดท้ายลินตามมาง้อแล้วทั้งคู่จะคืนดีกันได้ด้วยคำยืนยันในความรักที่หนักแน่นของลินที่บอกกับเจนว่าลินมีคนจองแล้วลินจะรักคนอื่นไม่ได้แล้วและเจนยอมจับมือลินข้างที่สวมแหวนดอกเดซี่ที่ตัวเองมอบให้ถือเป็นการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องของลินนะแต่เราก็ต้องยอมรับว่าบาดแผลที่เกดสร้างไว้ต่อหน้าเจนมันใหญ่เกินกว่าจะหายไปในคืนเดียวซีนรักที่เกิดขึ้นหลังจากคืนดีกันจึงเป็นเหมือนการรักษาแบบฉุกเฉินที่ช่วยให้ความสัมพันธ์ไม่พังลงไปแต่ร่องรอยของความไม่มั่นคงและความกังวลก็ยังคงอยู่ซึ่งนี่แหละคือจุดที่ต้องระวังมากๆว่าใน EP สุดท้ายบาดแผลนี้จะถูกใช้เป็นจุดอ่อนให้ตัวร้ายเข้ามาทำลายความสัมพันธ์อีกครั้งหรือไม่องค์ประกอบเสริมและสัญลักษณ์มาถึงการวิเคราะห์ที่ช่วยเพิ่มมิติให้ซีรีส์กันบ้างนั่นคือการดูองค์ประกอบเสริมและสัญลักษณ์ต่างๆที่ผู้กำกับตั้งใจใส่เข้ามาใน EP 7 ซึ่งมันช่วยสื่อสารความหมายลึกๆของตัวละครได้ดีมากเริ่มที่ดอกเดซี่กันก่อนเลยเธ
ทำไมลินถึงไม่เลือกกุหลาบที่ดูเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่เร่าร้อนแต่กลับเลือกดอกเดซี่นี่คือความฉลาดของผู้กำกับในการสื่อสารเลยนะดอกเดซี่เนี่ยเป็นสัญลักษณ์สากลของความรักที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสาและการเริ่มต้นใหม่มันสื่อถึงความรู้สึกที่ไม่มีเงื่อนไขไม่มีการปรุงแต่งใดๆดอกเดซี่ที่ลินเลือกมามอบให้เจนเป็นสัญลักษณ์หลักในซีนขอแต่งงานลินบอกกับเจนว่าดอกเดซี่เป็นตัวแทนของความทรงจำวัยเด็กและเป็นตัวแทนความรักที่บริสุทธิ์เหมือนที่เจนมีให้ลินมาตลอดคำพูดนี้มีความหมายที่กินใจมากสื่อถึงความรักของเจนเป็นความรักที่ไร้เงื่อนไขและซื่อตรงเหมือนตอนเด็กๆที่ไม่มีเรื่องราวซับซ้อนมาเกี่ยวข้องลินรับรู้ได้และมองเห็นถึงความรู้สึกของเจนที่มีต่อเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันในวัยเด็กจนถึงตอนนี้ความรักของเจนมันคือความมั่นคงที่แท้จริงที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานะทางสังคมหรือความสำเร็จใดๆเลยและที่ทำให้ซีนนี้มันทรงพลังมากคือการที่เจนตอบกลับด้วยดอกเดซี่เจนไม่ได้เตรียมแหวนมาแต่นำดอกเดซี่จากช่อของลินมาร้อยเป็นแหวนใส่ให้กับลินเองนี่ไม่ใช่แค่การตอบรับคำขอแต่งงานนะแต่มันคือการยืนยันสัญญาด้วยสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์เป็นการยืนยันว่าความบริสุทธิ์ของความรักนี้คือคำมั่นสัญญาที่มีค่ากว่าแหวนเพชรใดๆเป็นการบอกว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่มูลค่าของเพชรแต่วัดกันที่ความจริงใจที่มอบให้เป็นการบอกว่าคำมั่นสัญญาที่ให้ต่อกันด้วยดอกเดซี่คือการสัญญาที่จะรักกันด้วยความบริสุทธิ์ใจตลอดไปการกระทำนี้มันยิ่งตอกย้ำว่าเซฟโซนของลินที่ลินแสวงหามาตลอดไม่ใช่สิ่งของนอกกายหรือความสำเร็จแต่คือความรักที่ซื่อสัตย์และบริสุทธิ์ของเจนที่คอยอยู่เคียงข้างเธอมาตั้งแต่เป็นเด็กซึ่งดอกเดซี่ก็เป็นตัวเชื่อมความรู้สึกนั้นเอาไว้ได้อย่างลงตัวเลยต่อมาคือสัญลักษณ์ของสายน้ำและลำธารที่เป็นฉากหลังของดินเนอร์สุดโรแมนติกการที่ลินตั้งใจเลือกจัดโต๊ะอาหารไว้กลางสายน้ำที่ไหลอ่อนๆมันไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามเท่านั้นนะแต่ทางสัญลักษณ์แล้วน้ำเปรียบเสมือนชีวิตการชำระล้างและการเริ่มต้นใหม่ลำธารที่ไหลอ่อนๆไปเรื่อยๆคือสัญลักษณ์ของเวลาที่กำลังเคลื่อนผ่านไปและเยียวยาทุกสิ่งการที่ลินพาเจนมาสร้างความทรงจำสำคัญตรงนี้คือการประกาศว่าพวกเธอกำลังล้างอดีตที่คุณมัวทิ้งไปปล่อยให้อดีตไหลผ่านไปกับสายน้ำแล้วเริ่มต้นสร้างความรักความสัมพันธ์ที่ใสสะอาดเหมือนน้ำในลำธารนี้น้ำยังสื่อถึงความโปร่งใสและความจริงใจด้วยนะการสารภาพรักและการขอแต่งงานที่เกิดขึ้นกลางสายน้ำมันบ่งบอกว่าทั้งลินและเจนจะอยู่กับความจริงไม่มีการปิดบังไม่มีความลับใดๆในความสัมพันธ์นี้อีกต่อไปแต่ในฉากเดียวกันน้ำก็กลายเป็นสัญลักษณ์ที่น่ากลัวแฝงความอันตรายและบาดแผลได้เช่นกันเมื่อเกตที่เมาแล้วหกล้มลงในน้ำการที่เงาของอดีตที่ถูกน้ำชำระล้างไม่ได้ง่ายๆเป็นสัญลักษณ์ของความไม่เสถียรที่พร้อมจะเข้ามาก่อกวนความสุขและพยายามเข้ามาก่อกวนเซฟโซนที่ใสสะอาดของลินกับเจนแสดงให้เห็นว่าอดีตที่พยายามจะจมหายไปเหมือนเกตที่ล้มในน้ำยังคงเป็นภัยคุกคามอยู่และเป็นสิ่งที่สะเทือนอารมณ์ที่สุดคือภาพที่เจนถูกทิ้งให้ยืนอยู่คนเดียวกลางลำธารในขณะที่ลินพยุงเกตขึ้นไปบนฝั่งลำธารที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความสุขและความมั่นคงจู่ๆก็กลายมาเป็นพื้นที่แห่งความโดดเดี่ยวสำหรับเจนทันทีภาพนี้มันตอกย้ำว่าแม้จะอยู่ในเซฟโซนที่สร้างร่วมกันแต่ถ้าลินยังหันไปสนใจอดีตน้ำแห่งความรักนั้นก็พร้อมจะท่วมท้นความรู้สึกของเจนให้จมดิ่งลงไปได้ง่ายๆเลยแหละดังนั้นสายน้ำและลำธารใน EP 7 จึงเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากๆเลยนะมันคือความหวังของการเริ่มต้นใหม่ในตอนแรกแต่ก็เปลี่ยนไปเป็นความเสี่ยงและความเจ็บปวดที่เตือนเราว่าความสัมพันธ์ที่สวยงามก็ต้องการปกป้องจากความไม่มั่นคงอยู่ตลอดเวลาอีกองค์ประกอบที่น่าสนใจคือเรื่องสีขาวของชุดเดรสลินกับเจนที่ใส่สำหรับไปในซีนดินเนอร์มื้อพิเศษสุดโรแมนติกการที่ลินตั้งใจเตรียมชุดเดรสสีขาวให้ตัวเองและให้เจนใส่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญในทางสัญลักษณ์แล้วสีขาวถือเป็นสีที่ทรงพลังมากสื่อถึงความบริสุทธิ์ความสะอาดการเริ่มต้นใหม่และที่สำคัญที่สุดคือความจริงใจการที่ทั้งลินและเจนสวมชุดสีขาวคู่กันในค่ำคืนที่สำคัญที่สุดในชีวิตรักของพวกเธอเป็นการประกาศอย่างชัดเจนว่าความสัมพันธ์นี้ได้ถูกชำระล้างจากความผิดพลาดในอดีตทั้งหมดแล้วและสถานะความสัมพันธ์ที่กำลังจะก้าวไปอีกขั้นของทั้งคู่
การสวมชุดขาวในซีนขอแต่งงานมันเหมือนกับการสวมชุดเจ้าสาวแบบไม่เป็นทางการมันเป็นการอัปเกรดสถานะความสัมพันธ์อย่างชัดเจนจากคู่รักที่ต้องแอบซ่อนๆหรือยังไม่มั่นคงเต็มที่ตอนนี้พวกเธอกำลังก้าวเข้าสู่การเป็นคู่ชีวิตกันอย่างเต็มตัวด้วยความรู้สึกที่บริสุทธิ์และพร้อมที่จะเริ่มต้นบทใหม่ที่สวยงามนอกจากนี้เรายังต้องดูที่กระบวนการใส่ชุดอีกด้วยฉากที่ลินถอดชุดคลุมอาบน้ำของเจนแล้วค่อยๆช่วยสวมชุดเดรสสีขาวให้แฟนอย่างทนุถนอมพร้อมกับการหอมไหล่และกระซิบคำหวานๆมันไม่ใช่แค่การแต่งตัวแต่เป็นพิธีกรรมทางอารมณ์เป็นการแสดงให้เห็นว่าลินกำลังดูแลและให้เกียรติเจนอย่างที่สุดและชุดสีขาวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของคำมั่นสัญญาที่ลินกำลังมอบให้เจนด้วยความรักที่มาจากก้นบึ้งของหัวใจการเลือกชุดสีขาวในฉากที่มีความสำคัญทางอารมณ์สูงแบบนี้จึงเป็นการย้ำเตือนกับคนดูว่าความรักของลินกับเจนคือความรักที่สมควรได้รับการยกย่องให้เป็นความรักที่บริสุทธิ์ที่สุดถึงแม้ว่าหลังจากนี้จะมีเรื่องวุ่นวายจากเกตตามมาก็ตามแต่ชุดสีขาวที่พวกเขาใส่ร่วมกันก็คือสัญลักษณ์ของความจริงใจที่ตัวร้ายไม่มีวันทำลายได้สุดท้ายคือการใช้ความมืดและความสว่างซึ่งแทนที่ด้วยช่วงเวลากลางคืนและกลางวันในฉากดราม่าการที่ลินกับเกตคุยกันหรือเกิดการจูบในตอนกลางคืนหรือคือความมืดแล้วเจนต้องมาเห็นภาพนั้นมันสื่อถึงการกระทำที่ไม่ชอบธรรมและความลับที่ซ่อนอยู่ส่วนการที่ลินกับเจนกลับมาคืนดีกันตอนเช้าที่สว่างแล้วคุยกันอย่างจริงใจมันก็สื่อถึงความรักที่โปร่งใสและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงร่วมกันดังนั้นองค์ประกอบเหล่านี้มันไม่ได้ถูกใส่มาอย่างสุ่ม4สุ่ม5หรอกนะมันถูกจัดวางอย่างตั้งใจเพื่อเน้นย้ำว่าความรักของลินกับเจนมันบริสุทธิ์และมั่นคงมากแค่ไหนแต่ก็ยังมีภัยคุกคามที่มืดมิดจากอดีตคอยตามมาทำลายอยู่ตลอดเวลาเอาล่ะสรุปภาพรวมของรักสุดท้าย My Safe Zone EP 7จากที่เราวิเคราะห์กันมาทั้งหมดเนี่ยมันคือ EP ที่ความรักที่บริสุทธิ์ของเจนได้รับการตอบแทนอย่างสมบูรณ์ลินได้ก้าวข้ามความกลัวในอดีตและเลือกเจนให้เป็นเซฟโซนที่แท้จริงของเธออย่างเด็ดขาดแล้วแต่ถึงอย่างนั้นสิ่งที่เราต้องยอมรับก็คือดราม่ามันยังไม่หมดไปทั้งจากเกตและทีมที่ยังคงวางแผนร้ายอยู่เบื้องหลังและปมที่น่าสงสัยที่สุดก็คือข้อความปริศนาที่ลินได้รับตอนท้าย EP มันคือจุดเริ่มต้นของดราม่าครั้งสุดท้ายก่อนจะจบซีรีส์นะการที่ลินเลือกที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาคนเดียวอาจเป็นความเสี่ยงที่ทำลายความเชื่อใจที่เพิ่งสร้างกันมาใหม่ก็ได้นะ EP 7 เนี่ยทำให้เราเห็นถึงพลังของการเยียวยาที่ความรักของเจนมีต่อลินแต่ในขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นว่าบาดแผลในอดีตมันทิ้งร่องรอยไว้ซึ่งตัวร้ายก็ใช้รอยนี้แหละในการสร้างความร้าวฉานแล้วแฟนๆทั่วโลกเขารู้สึกยังไงกับ EP ที่เข้มข้นขนาดนี้บ้างหลังจากที่ซีรีส์ปล่อยออกมาแล้วกระแสตอบรับมันเป็นยังไงอินกับความหวานของซีนขอแต่งงานหรือว่าโกรธเกรี้ยวกับความวุ่นวายของตัวร้ายกันแน่เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าแฟนๆทั่วโลกเขาแสดงความคิดเห็นและรู้สึกอินกับฉากไหนใน EP 7 นี้บ้างไปส่องคอมเมนต์จากแฟนๆที่เด็ดๆโดนๆพร้อมแล้วไปดูกระแสกันเลยน่ารักเป็นธรรมชาติถ่ายรูปให้แฟนหน่อยนะเจนลินทีมเกตอย่าเห็นเกตตัวปล่อยให้เขา2 คนรักกันน่ารักจะตายพวกเธอละลายหัวใจฉันด้วยช่วงเวลาที่อ่อนโยนของพวกเธอคือความรักที่บริสุทธิ์พิมพ์น่ารำคาญยกให้อีกคู่ที่เหมาะสมน่ารักคู่รักสุดสวยของฉันเจนกับลินซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยดูมาในโลก GL ขอบคุณทีมงานช่อง 3 ทุกคนที่ทำให้คนพบน้องลีน่าน้องหมิวและขอให้น้องๆมีซีรีส์เรื่องต่อๆไปอีกหลายเรื่องนะคะจะรอติดตามผลงานของน้องต่อไปเรื่อยๆเลยจากคนไม่เคยติ่งใครแต่ต้องแพ้ใจให้ลีน่าหมิวพี่ฝรั่งบอกว่าชอบซีนนี้ที่สุดลีน่าเป็นนักแสดงที่เก่งมากเพราะเรื่องนี้ทำให้ได้เห็นการแสดงของลีน่าน้องเป็นนักแสดงที่เก่งมากเอาอยู่ทุกซีนดีใจที่เรื่องนี้แสงส่องถึงลีน่าแล้วลีน่าเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแล้วนะส่วนหมิวถึงจะเป็นนักแสดงหน้าใหม่แต่หมิวก็เล่นดีมากรับส่งอารมณ์กับลีน่าได้เก่งมากๆเลยโอ้โหฉากนี้ช่างอ่อนโยนหวานและงดงามเหลือเกินขอบคุณลีน่าหมิวและ3 plus สำหรับซีรีส์สุดวิเศษนะคะสนุกมากจริงๆจะดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลยโรแมนติกสุดๆเลยทั้งเดทและขอแต่งงานเลยเจนทำแหวนดอกไม้ออกมาแล้วสวยมากเลยนะฉันชอบซีรีส์เรื่องนี้มากมันมีความอ่อนโยนสุดๆแม้กระทั่งพวกเธอสื่อสารกันผ่านสายตา
ไม่อยากด่วนสรุปอะไรหรอก แต่เอาจริงๆนะลินน่าจะปล่อยให้เกดลุกขึ้นเองฉันเองก็ลุกขึ้นได้เหมือนกันฮ่าฮ่าฮ่าสู้ๆนะเจนสู้ๆนะฉันอยากรู้จริงๆว่าอะไรทำให้ทีมคิดว่าเจนจะมองเขาถ้าเกดมาขวางทางระหว่างเจนกับลินถึงเจนจะโสดและไม่มีความหวังกับเพื่อนสนิทที่แอบรักเจนก็ยังไม่มองทีมแบบนั้นแม้แต่วินาทีเดียวฉันไม่เข้าใจว่าทำไมทีมถึงยอมรับคำปฏิเสธของเจนยากจังเกดเธอกล้าดียังไงมาทำลายช่วงเวลาโรแมนติกสุดพิเศษของเจนกับลินเธอไม่มีทางชนะหรอกอย่ามาเล่นตลกแบบนี้อีกนะเกดต้องไปแต่งกับโต๊ะเก้าอี้ถ้ายังเก็บไว้อยู่รักสุดท้ายเป็นซีรีส์ GL ที่ชอบที่สุดของปีนี้เนื้อเรื่องไม่หวือหวาแต่ก็อบอุ่นละมุนมากนักแสดงก็เล่นเก่งกันทุกคนโดยเฉพาะพี่ฝรั่งส่วนน้องหมวยถึงจะเป็นดาราหน้าใหม่แต่ก็แสดงได้ดีเป็นธรรมชาติมากสุขน่ารักสุดท้ายจบแล้วเศร้าเรื่อง2มาด่วนเลยค่ะหักคะแนนลินลบ1 ล้านคะแนนต้องบอกว่ารักเจนคนเดียวสิโมโหฉันรัก2 คนนี้ลีน่ากับหมิวเก่งมากในงานฝีมือของพวกเขาทั้งคู่ถูกกำหนดให้มาอยู่ด้วยกันจริงๆและอยากจะให้มีอีกเรื่อยๆในอนาคตลินใจถึงมากๆเลยนะถ้าเป็นเรื่องจริงไม่ยากนะแต่ก็ไม่ง่ายถ้าเอาใจเขามาใส่ใจเรากับเหตุการณ์แบบนี้ลินของเราก็จะไปแต่เมืองนอกเห็นไหมสุดท้าย My Safe Zone โอ้ยทำให้ลุ้นหมิวกันจนจบเลยนะคุณดิวขอเรื่อง2ต่อนะคะปีหน้าซีรีส์เรื่องนี้ให้อารมณ์หลากหลายมากส่วนใหญ่ฉันอยากจะหยิกอลิน แต่ก็อยากดุเจนที่อ่อนแอเพราะจูบของอลินนะไม่รู้สิแต่ที่กวนใจฉันตอนนี้คืออีเมลที่อลินได้รับในตอนต่อไปคิดว่าเธอคงรอเช็คอีเมลในตอนที่4อยู่มั้งเธอจะทิ้งเจนอีกไหมนะหรือบอกเลยว่าเธอจะเลือกงานมากกว่าความรักเฮ้ยเห็นสีหน้าผิดหวังและหงุดหงิดของเจนแล้วน้ำตาไหลแต่ในเมื่อชื่อเรื่องคือ My Safe Zone ฉันก็เลยปักหมุดไว้ตรงนี้เลยเป็นยังไงกันบ้างทุกคนกับ Deep Talk ยูริวิเคราะห์เจาะลึกรักสุดท้าย My Safe Zone EP 7 ของเราในวันนี้ EP นี้ทำให้เราได้เห็นว่าพลังของความรักที่บริสุทธิ์และมั่นคงมันสามารถช่วยให้คนเราก้าวข้ามความกลัวที่ฝังใจมานานได้จริงๆลินได้เลิกเจนอย่างเด็ดขาดแล้วและเจนก็ได้สิ้นสุดการรอคอยที่ยาวนานด้วยคำมั่นสัญญาและแหวนดอกเดซี่แต่เราก็ยังคงต้องลุ้นกันต่อเพราะทุกปมที่ค้างคาทั้งแผนการร้ายของเกดกับทิมทั้งเรื่องคดีปาหินที่พุ่งเป้ามาที่เจนและที่สำคัญที่สุดคือข้อความปริศนาที่ลินได้รับทุกอย่างมันจะไปบรรจบกันใน EP 8 ซึ่งเป็น EP สุดท้ายแล้วคำถามที่ทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบคือลินจะจัดการกับปัญหาสุดท้ายนี้ยังไงโดยที่ความเชื่อใจที่เพิ่งสร้างกับเจนจะไม่พังทลายลงความรักของลินกับเจนจะแข็งแกร่งพอที่จะรอดจากแผนการร้ายที่ถูกวางไว้อย่างแยบยลได้ไหมและสุดท้าย My Safe Zone แห่งนี้จะเป็นรักสุดท้ายที่สมบูรณ์แบบได้จริงหรือเปล่าอย่าลืมนะ EP หน้าจะเป็นบทสรุปของทุกอย่างใครที่อินกับคู่ลินเจนขนาดนี้ห้ามพลาด EP 8 เด็ดขาดเลยนะก่อนจากกันไปฝากเป็นกำลังใจให้กันคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างได้เลยและอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งช่อง Ewales กับ Deep Talk ยูริเพื่อไม่พลาดทุกการวิเคราะห์ฉากต่อฉาก EP สุดท้ายของรักสุดท้าย My Safe Zone EP 8 ในตอนหน้าและพบกันใหม่ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนสวัสดี